รายการต่อไปนี้มีคำสบถและคำหยาบคายมีภาพเมนูอาหารที่ไม่ชวนกินและมีภาพพุงอ้วนๆที่โชว์ให้เห็นกันอย่างจัดตอนนี้ก็ตี 4:30นะครับเดี๋ยวลงมาเล่นเวทวันนี้เมื่อวานนอนยาวเลยแล้วก็ไม่ยาวมากเพราะว่าตี 2ก็ตื่นแล้วแต่ว่าเนี่ยตั้งแต่ตี 2มาน่าจะได้หลับไปเป็นช่วงสั้นๆเดี๋ยวเล่นเวทก่อนเลยดีกว่าตอนเช้านะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันเนี่ยยกเวทให้มันตื่นก่อนเอาละครับมาถึงตรงนี้นะครับเป็นการต่อสู้แย่งชิงพื้นที่กันระหว่างหมูกับแมวนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะครับนี่เดี๋ยวดูความดื้อด้านของมันดิมันก็ไม่ยอมลงนะดูโอ้นั่นเกาะแน่นเลยที่เหลือยืนเท่านั้นสุดท้ายไอ้เจ้าม้าน้ำก็กระโดดออกไปก่อนครับผมก็เป็นฝ่ายชนะไป ไร้สาระชิบหายเล่นเวทเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เวลาประมาณตี 5นิดๆวันนี้ก็อากาศโคตรเย็นเลยหนาวแล้วตอนลงมาตอนที่ยังไม่ได้เล่นเนี่ยโหเย็นมากขนาดว่าไม่มีลมพัดเลยนะครับโหถ้ามีลมนี่แม่งสถานวันนี้เล่นหลังนะครับเริ่มด้วยดัมเบลโรวันนี้หลังจากไปย้อนดูทั้งของตัวเองและของฝรั่งนะครับรู้สึกว่าแขนที่ผมใช้ค้ำเนี่ยมันจะเหยียดไปทำให้หลังมันไม่ขนานกับพื้นโลกนะครับหลังมันจะเอียงอยู่วันนี้ก็เลยย่อแขนที่ค้ำเพื่อให้หลังมันขนานรู้สึกมันมุมมันได้กล้ามเนื้อมากขึ้นนะเดี๋ยวจะลองปรับเป็นฟอร์มนี้ดูต่อมาเล่น Barbell Row ด้วย Easy Bar นะครับลูก 10 2 อันก็20นะฟอร์มการเล่นอันนี้ต้องระวังอย่าให้หลังมันโค้งของผมถ้าไปดูวิดีโอย้อนไปที่อัดไว้เนี่ยมันดูยากสักหน่อยเพราะหลังมันไม่ได้เป็นหลังอย่างเดียวมันอ้วนมันมีไขมันพอกอยู่อันนี้มันมองไม่เห็นแนวกระดูกสันหลังแล้วเมื่อกี้ก็ตอนเล่นก็พยายามแบบว่าเก่งกล้ามเนื้อหลังไม่ถึงกับเก่งแต่คือให้กล้ามเนื้อหลังช่วงล่างlower back มันบล็อกมันแน่นไว้อยู่นะครับก็คือเป็นท่าที่หลังไม่โค้งแล้วก็ต่อมาเป็นท่าเชิร์ฟท่านี้ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มนะครับเล่นเหมือนสัปดาห์ที่แล้วที่เพิ่มจำนวนครั้งต่อเซตมานะครับก็เหมือนเดิมแล้วก็จบที่ vertical leg rise นะครับยกขาขึ้นมาท่านี้ตอนเล่นก็ต้องโฟกัสให้มันเป็นการใช้ให้กล้ามเนื้อหน้าท้องมันหดให้ตัวมันยังไงมันหดตรงเนี้ยหน้าท้องใช่ไหมให้มันหดเพื่อดึงขาขึ้นมาไม่งั้นถ้าเล่นแล้วเป็นการแบบแกว่งเหวี่ยงอย่างเงี้ยเหวี่ยงขาอันนี้ไม่ถูกต้องมันจะไม่ได้กล้ามเนื้อหน้าท้องอย่างที่เราตั้งใจจะเล่นแล้วก็อาจจะบาดเจ็บได้นะครับก็จบแล้วสำหรับโปรแกรมเวทตอนเช้าวันนี้ก็เดี๋ยวจะไปจัดการทำงานบ้านก่อนวันนี้ของกินวันนี้คงทำง่ายๆเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวไปล้างขวดนมกันดีกว่าจะได้นึ่งรอไว้ ด
มื้อเช้านะครับเป็นข้าวแล้วก็พุงปลาช่อนต้มสมุนไพรส่วนสมุนไพรตัดทิ้งไปแล้วเอาแต่รสกับกลิ่นไว้แล้วก็กินพุงอันนี้ข้าวตอนนี้10 โมงกว่าๆนะครับก็กินก่อนเที่ยงแล้วกันหิวแล้วไม่ไหวมันเป็นปลาช่อนเนี่ยเนื้อปลาช่อนเป็นความพยายามของผมในการทำกับข้าว คล้ายๆลักษณะเนี้ยที่ผมเคยไปกินในร้านข้าวแกงแต่อันนั้นเขาจะเป็นพวกปลาดุกใช่ไหมผมก็เลยลองทำปลาช่อนทอดแล้วก็มาผัดดูไม่รู้จะเวิร์กหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองชิมดูมื้อเที่ยงนะครับข้าวผัดผักบุ้งไฟแดงไปเมื่อเช้าแล้วตอนนี้ไม่แดงแล้วมื้อเย็นครับตอนนี้บ่าย 3ครับก็กินอันที่เหลือนะครับนี่ปลาคือเอามาเยอะแล้วก็แบ่งเป็นมื้อย่อยๆเอา4 โมงครึ่งนะครับก็กินมื้อเย็นซึ่งก็คือผัดผักบุ้งเหี่ยว มันก็ผัดไว้ตั้งแต่เช้าแล้วล่ะนี่ก็แบ่งมากินถึงตอนเย็นตอนนี้3 ทุ่มนะครับ3 ทุ่มนิดก็ว่าจะออกไปวิ่งช่วงหัวค่ำหลายวันแล้วแต่ว่าจังหวะกับสภาพไม่เอื้อสักทีเนาะก็ขยับไปวิ่งช่วงเช้ามาบ้างคือจริงๆอยากจะมีสักวันหนึ่งที่แบบเบิ้ลเช้าเย็นให้โปรแกรมมันกลับมาครบอะเพราะมีวันที่หยุดไม่ได้วิ่งตามโปรแกรมไปแต่ไม่เป็นไรวันนี้เช้าไม่ได้มันยังไงก็ต้องจัดเย็นนี่แหละไม่ใช่เย็นละค่ำแต่อากาศออกมานี่ก็โหลมเย็นเลยนะครับเหมือนเดิมครับก็เอาเป็นตั้งเวลากำหนดเวลาไว้1 ชั่วโมงตอนนี้ผมไม่ได้มีพวกเป้าหมายอยู่ที่พวกความเร็วหรือระยะทางนะครับก็คือว่าถ้าหวังผลกับการเผาผลาญไขมันส่วนเกินที่สะสมอยู่รอบพุงและส่วนต่างๆในร่างกายก็เอาเป้าอยู่ที่ตามเวลาเอา1 ชั่วโมงกำลังดีนะครับน้อยกว่า45 วินาทีน้อยกว่า45 นาทีมันก็จะน้อยไปเอา1 ชั่วโมงตอนนี้ตามตำราเลยนะตามรา แต่ถ้าได้เยอะกว่านั้นจริงมันก็เบิร์นเยอะนะแต่ว่าออกไปเยอะไม่ไหวเดี๋ยวเกิดมีอยู่ดีๆลูกตื่นอะไรอย่างนี้ขึ้นมาต้องกลับมาผมไม่ค่อยได้วอร์มหรือยืดเส้นเท่าไหร่นะเพราะว่ามันขี้เกียจด้วยแล้วก็อยากจะไปวิ่งเลยก็เลยจะใช้แบบวิ่งเริ่มด้วยช้าๆก่อนแล้วก็ค่อยๆปรับพอมันเส้นอะไรมันคลายก็ค่อยๆปรับโอเคอันนี้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับมืดตื้อเดี๋ยวไปจัดสักชั่วโมงหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมารายงานผลใหม่อันนี้วิ่งไปแล้วนะครับ1 กิโลไม่ใช่1 ชั่วโมงเบอร์ละก็ได้ระยะทางไป5 กิโลกว่าๆนะครับ5 กิโล 200 เมตรอัตราการก้าวเฉลี่ยก็อยู่ที่11 นาที 26 วิต่อ1 กิโลเมตรนะครับก็ถือว่าเป็นอัตราการเคลื่อนที่ที่ช้านะครับเมื่อเทียบกับปกติของผมก็อันนี้แหละคือวันนี้ทีแรกตั้งใจว่าจะคุมโซนวิ่งโซน2ก็ไปเรื่อยๆแจ๊กมันคงจะอยู่สักประมาณ11นะไออัตราการก้าวเฉลี่ยสปีดนะแต่ผ่านไปสักประมาณครึ่งทางครับครึ่งก็ประมาณ2 โลกว่านะพอช่วงหลังไม่ไหวว่ะไม่ง่วงชิบเพ่งมันอะไรวะวันนี้ไม่ได้กินยานี่หว่าไม่ได้กินยาไอ้ที่ทำให้ง่วงนะหรือมันขาดน้ำตาลหรือเปล่าเพราะว่ากินล่าสุดตอน6 โมงก่อนออกมาจากที่ทำงานมันก็เลย
มันก็ง่วงวิ่งไปแบบเอ๊ะทำไมแบบไอฮาร์ทเรทไม่ขึ้นเลยวะแต่ว่าความเร็วมันก็ไม่ได้ดรอปไปมากนะเพราะว่าวันก่อนก็เคยความเร็วประมาณเนี้ยหรือว่ายังไงไอโซนมันปรับก็ฮาร์ทเรทมันนู่นนะประมาณ120กว่าก็คือจริงๆถ้าเป็นโซน2มันต้อง130กว่านะของผมเนี่ยแต่คราวนี้วันนี้เป็นอยู่ในช่วง120กว่าจะหลายนาทีเหมือนกันก็เลยพอมันลงไปก็สปีดก้าวขึ้นมานิดนึงให้มันมาอยู่โซน2แต่ว่าสักพักหนึ่งมันก็เผลอบางทีก็ลงไปแวบๆต้องคอยฟังเนี่ยที่เอนโดมอนโดมันแจ้งว่าตอนนี้ฮาร์ทเรทเท่าไหร่ก็บางช่วงนี่ถึงกับแบบวิ่งไปแม่งสลืมง่วง หรือว่าอากาศมันเย็นวะแต่นี่เย็นสบายจริงนะครับคือตอนออกมาหน้าบ้านทีแรกนี่มันมีลมเย็นใช่ไหมแต่ตอนนี้ไปวิ่งมาอุณหภูมิร่างกายเราร้อนโหเดินนี่แบบสบายเลยลมเอื่อยๆปะทะแล้วก็อุณหภูมิกำลังดีเลยถ้าไม่มียุงนี่แม่งน่าจะเพอร์เฟกต์นะครับการวิ่งวันนี้ก็เพลินดีครับง่วงมึนงงเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคิดอีกทีแล้วกันแต่ยังไงช่วงนี้ก็พยายามจะให้ได้แอโรบิกสักวันละครั้งนะถ้าทำได้ออกมาจะได้เบิร์นเยอะหน่อยโอเคนี่เดินกลับมาน่าจะประมาณ 300-400 เมตรแล้วมาจากทางโน้นนะเกือบครึ่งทางเดี๋ยวเข้าบ้านรู้สึกว่ามันหิวด้วยแหละช่วงแรกๆมันโหวิ่งไปแบบท้องหิวอะมันคงต้องการสารอาหารแล้วเมื่อกี้เห็นแล้วว่ามีกะเพราเหลืออยู่หน่อยนึงอาจจะไปจัดสนองนี้สักหน่อยโอเคครับนี่ครับมีกะเพราเหลืออยู่หน่อยนึงข้าวก็มีเหลืออยู่จัดมากินเลยปริมาณก็ลองเทียบกับช้อนดูนะว่ามันเยอะน้อยเท่าไหร่หิวแล้วไม่ไหวกินก่อนตามลายจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับ Fat Fighting Daily Log EP ที่58ในวันนี้นะครับก็เป็นวันที่2แล้วของสัปดาห์ที่9นะครับวันนี้ตอนเช้าก็มาเล่นเวทนะครับเป็นโปรแกรมเล่นกล้ามเนื้อหลังตามปกติแล้วก็หลังจากนั้นกินข้าวกินทั้งวัน พอตอนหัวค่ำก็กลับมาวิ่งในหมู่บ้าน1ชั่วโมงโปรแกรมวันนี้ค่อนข้างเป็นรูทีนปกตินะครับไม่ได้มีอะไรแปลกพิเศษไปกว่าวันอื่นประเด็นโน่นนี่นั่นก็ไม่มีแต่ว่าตอนวิ่งเนี่ยมันรู้สึกง่วงยังไงก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าน้ำตาลมันต่ำหรือเปล่ามันวิ่งไปง่วงไปหรือว่าลมมันเย็นก็ไม่แน่ใจเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับไม่ได้วูบไม่ได้เกิดอะไรขึ้นระหว่างวิ่งนะครับโอเคก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้นะครับก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่แวะเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด Subscribe ช่อง Fat Fighting ของเรานะครับก็ฝากด้วยนะครับสามารถใช้ปุ่มข้างล่างเนี่ยกด Subscribe ช่อง Fat Fighting ได้เวลามีตอนใหม่ๆขึ้นมามันจะได้แจ้งให้ท่านทราบว่ามีตอนใหม่อัปเดตแล้วนะครับหลังจากนี้จะมีเนื้อหาอื่นๆเสริมเข้ามาอีกเรื่อยๆนะครับกำลังทำอยู่โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ